พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมใหม่นะคะรั้วตาข่ายดักช้างค่ะรั้วตาข่ายกันช้างนะคะตาข่ายสูง3 เมตรค่ะกั้นรอบรอยต่อพื้นที่ระหว่างพื้นที่อาศัยมนุษย์กับป่ามีลักษณะเป็นวัสดุทนทานต้านแรงช้างได้มีระบบตรวจจับการสั่นสะเทือนในระยะใกล้เมื่อมีสัตว์ใหญ่อย่างเช่นช้างพยายามบุกรุกพื้นที่เข้ามาค่ะความสูงของช้างเอเชียโดยเฉลี่ย 2.7 เมตรค่ะรั้วตาข่ายกันช้างนะคะเนื่องจากช้างลุกล้ำเขตพื้นที่เข้ามากินพืชไร่ของชาวบ้านทำให้เกิดความเสียหายดังนั้นตาข่ายจะต้องเหนียวทนทานทำจากวัสดุสุดพิเศษทนต่อสภาพอากาศและแรงกระแทกสามารถถอดเปลี่ยนได้ค่ะโทนิกนะคะเครื่องตรวจจับการสั่นสะเทือนสามารถตรวจสอบข้อมูลระยะใกล้ได้ด้วยการแจ้งเตือนข้อความผ่าน SMS ค่ะช้างนะคะจะต้องมีหลายเสียงแล้วก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะคะเนื่องจากช้างเนี่ยมีความฉลาดสามารถรู้ทันหากเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆเนี่ยช้างก็มักจะไม่ตกใจกลัวแล้วค่ะเสียงที่ใช้ได้แก่เสียงที่ดังเช่นเสียงไซเรนเสียงบูดและก็เสียงหวอค่ะต่างจากลวดไฟฟ้านะคะที่จะช็อตช้างให้สะดุ้งหนีแต่การใช้ลวดตาข่ายกันช้างนี้จะไม่ทำให้ช้างบาดเจ็บค่ะอันนี้นะคะคือโมเดลตาข่ายดักช้างนะคะตรงนี้เป็นตาข่ายที่มีความสามารถแบบเหนียวเป็นพิเศษนะคะตรงนี้เป็นเสารับสัญญาณนะคะไว้ถ่ายพลังงานลงสู่ใต้ดินนะคะเพื่อใช้แบบเมื่อยามจำเป็นนะคะค่ะ